สวัสดีค่ะสวัสดี2พิธีกรสาวในสตูดิโอนะคะและสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่กับวิเจเอมมี่ค่ะนะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามนะคะค่ะแล้ววันนี้นะคะเอมมี่ก็พาคุณผู้ชมนะคะมาที่เขื่อนลำตะคองนี่เลยมาไกลขนาดนี้นะคะแน่นอนมาชมเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะAllure Sexy Fashion นั่นเองนะคะวันนี้นะโหนางแบบของเราน่ารักมากๆเลยหน้าตาแบบว่าจิ้มลิ้มสุดๆเลยคุณผู้ชมค่ะและแน่นอนนะคะนอกจากจะได้ชมบรรยากาศภาพเบื้องหลังแล้วนะคะเอมมี่ก็จะได้มีการสัมภาษณ์พูดคุยกับน้องเขาด้วยอยากดูสิว่าภาพเบื้องหลังจะสวยเซ็กซี่ขนาดไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย I can't get enough. This is taking me now. It's taking me higher, higher, higher off the ground. It's taking me Higher, higher, higher off the ground. Now I know how to get down on the floor. Experienced in moves you can't ignore. But something about this beat that's got me hooked. Come over here and take a closer look. 'Cause I can't get enough. คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เอมมี่นะคะก็มาแอบดูน้องแนนนะคะกำลังถ่ายแฟชั่นเซตที่1นะคะเป็นธีมแบบแองเจิลนางฟ้าตกสวรรค์นะคะ Taking me now. It's taking me higher. สวยน่ารักมากแต่ตกแรงไปนิดนึงค่ะผ้าขาดไปเยอะเลยนะคะ Taking me higher. ด้านหน้าอกนี่ก็ขาดไปหลุดลุ่ยเลยไม่รู้ว่าโดนเดวิลที่ถือรีเฟกอยู่กระชากไปหรือเปล่านะคะแหมเดวิลอมยิ้มอีกแล้วนะน้องแนนนี่ก็น่ารักจริงๆเลยนะคะแต่ตอนนี้ปล่อยให้น้องแนนทำงานไปก่อนนะคะเอมมี่ขอตัวก่อนนะคะคุณผู้ชมบ๊ายบาย I do this just for kicks, just for the thrill. I got this high without taking a pill. This groove has got me way over the sun. I'm dancing like I am the only one. 'Cause I can't get enough. I can't get enough. I can't stay on the ground. Whoa. I can't get enough. I can't get enough. This is taking me now. It's taking me Higher, higher, higher off the ground. It's taking me Higher, higher, higher off the ground. คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเอมมี่ก็มาอยู่กับนางฟ้าแสนสวยของเราแล้วนะคะเดี๋ยวให้น้องคนแนะนำตัวก่อนเลยละกันนะคะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะชื่อแนนนะคะชื่อน้องแนนนะคะส่วนสูงเท่าไหร่เอ่ย163ค่ะ63นะคะแล้วน้ำหนักนะคะ42อุ้ยตัวเล็กกระทัดรัดมากเลยทีเดียวแล้วสัดส่วนล่ะคะ32 24นะคะIt's taking me 32จริงเหรออุ้ยเล็กมากตกใจโอ้ยอยากได้เท่านี้อ่ะคุณผู้ชมเล็กไปค่ะน่ารักนะคะ Off the ground. It's taking me Higher, higher off the ground. It's taking me Higher, higher, higher off the ground. แล้วเคยถ่ายเซ็กซี่อย่างนี้มาก่อนไหมคะไม่เคยเลยใช่ไหมอุ้ยเรารู้จักAllureได้ยังไงอ่ะก็ทางเว็บไซต์ค่ะอ๋อทางเว็บไซต์ allure.com นะคะ The music's got me going. แล้วรู้สึกยังไงที่จะได้ลงแมกกาซีนAllure ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นใช่ไหมนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าเซ็ตทีมชุดนี้ชอบไหมคะ ชอบค่ะน่ารักดี แล้วปกติเคยใส่ชุดอย่างนี้ออกจากบ้านไหม ไม่เคย เลยเหรอไม่เป็นไรนะคะครั้งนี้เป็นครั้งแรกเดี๋ยววันนี้จะให้ใส่ชุดนี้กลับบ้านเลยนะโอเคไหม จะดีเหรอ เออ
แล้วเป็นไงคะพี่ทีมงาน พี่น่ารักค่ะ มีใครเขาแกล้งเราไหมมีไหมพี่โจ้แหย่เราจีบเราอะไรอย่างนี้ไหมคะ ไม่มี โอเคค่ะไม่มีนะ ค่ะ ตอบดีๆนะ ไม่มี โอเค ค่ะ ไม่มี น่ารั นะ กทุก คะ คนเลยค่ะ โอเค แล้วตอนนี้พร้อมหรือยังที่จะไปถ่าย พร้อมแล้ว พ ค่ะ ร้อมแล้วนะคะอ่ะขอกำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึง ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้น้องแนนนะคะไปเตรียมตัวนะไปซับหน้านะคะ เพื่อที่จะเตรียมถ่ายแล้วเดี๋ยวเอมมี่ไปแอบดูโอเค โอเค โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ เมื่อกี้ถ่ายเซตหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก ดีค่ะ ดี แสง คือ สวย งไงแสงสวย แสงสวย นะคะ มากๆเลยเหมือนนางฟ้า อ่า ตกสวรรค์ เหมือนนางฟ้าตกสวรรค์เลยนะคะ แล้วเมื่อกี้ใส่ปีกไปยัง ยังค่ะ ยังไม่ได้ใส่ ใส่แล้ว ใช่ไหม ค่ะ คะแล้วมีความยากง่ายยังไงบ้าง ตอนนี้ยัง เมื่อกี้ยากไหมที่ถ่ายไปอ่ะ ก็ชิวๆพี่เขาใจดีก็เลยทำงานแบบ ใช่ไหม นี้ คะ ที่แอบดูแล้วแหละแบบว่าโพสท่าแบบโปรเฟชชั่นอลเลย ได้เตรียมมาก่อนหรือเปล่า ก็มีบ้างค่ะ อ๋อ นิดนึง ฝึกมาแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ถึงว่าสิโปรมากเลยนะโพสแบบว่าแววตานี่ได้เลยทีเดียวเชียวนะคะ เมื่อกี้เมื่อก่อนที่จะถ่ายเนี่ยถามเรื่องทั่วไปไปแล้ว มาถามเรื่องส่วนตัวบ้างดีกว่านะคะ ได้เลย สวยอย่างนี้หน้าตาจิ้มลิ้มแบบนี้มีแฟนหรือยังคะ ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีแฟนอีกแล้ว ยั ถาม งไม่ มี มี คนก็ไม่มีใครตอบความจริงเลยกระซิบก็ได้มีแฟนไหม มีแต่กิ๊กค่ะ มีแต่กิ๊กแหมว่าหลังต้องให้กระซิบแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าสาวสวยส่วนใหญ่จะตอบว่าไม่มีแฟน มีกิ๊กกี่คนกี่คน เอานิ้วเท้าได้ไหมถ้าทางจะนับไม่พอนะคะนิ้วมือ ก็มีแค่คุยๆแบบ คุยๆ เป็นเพื่อนกัน ตอบแบบซุปตามากเลยอ่ะคุยๆอยู่ จำเขามา รู้ใจ จำ จำ เขา เขา มา มาใช่ไหมคะแล้วมีคนไหนที่ถูกใจมากที่สุดไหม ก็มีอันดับหนึ่ง มี ก็ หนึ่งคนและตรงสเปคไหมคะ ก็เยอะเลยค่ะ และสเปคที่ว่าของแนนเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยบอกเอมมี่หน่อยได้ปะ ชอบผู้ชายขาวตี ชอบขาวตีอืม ขี้เล่น ขี้เล่น ใช่ไม่ใช่เล่นขี้นะ โอเค เล่นขี้เล่นนะคะ ขี้เล่นนะ ใช่ คะ แล้วก็ไม่เจ้าชู้ ไม่เจ้าชู้นะคะ ก็มีความสุขค่ะ ขาวตีขี้เล่นไม่เจ้าชู้ ใช่ รวยจนนะ ไม่สำคัญ ไม่สำคัญ ใช่ เดี๋ยวนี้สาวๆจะมองอย่างนี้เยอะ ใช่ แต่จริงๆเวลาเลือกคนรวยใช่ไหม นี่ถามนิดนึงสถานที่สวยๆแบบนี้เนี่ยอย่างเขื่อนลำตะคองนี่เคยมาก่อนไหมคะ
ครั้งแรกเลยค่ะ ครั้งแรกเลยใช่ไหมถ้าสมมุติว่านะคะให้น้องแนนเนี่ยเลือกผู้ชายนี่เรามีสิทธิ์เลือกผู้ชายแล้วเป็นดาราคนไหนก็ได้นี่จะเป็นเกาหลีเป็นจีนเป็นญี่ปุ่นเป็นฝรั่งไทยเนี่ยเลือกได้หมดเลยอยากจะพาใครมาเที่ยวที่นี่ ดีเจกฤษกรค่ะ ดีเจกฤษกรนะคะฮอตเวฟทำไมอ่ะ ชอบสเปคเลย สเปคเลยใช่ไหมคะ Oh, I don't know why you're not there. I give you my love. แล้วมาปุ๊บเนี่ยบรรยากาศมันก็โรแมนติกเนาะ ค่ะ ลมเย็นๆนะคะ ห้องก็สวย อยากจะทำกิจกรรมอะไรกันคะ อยากจะถ่ายแบบร่วมกันค่ะ อุ้ยถ่ายแบบร่วมกันนะคะ อันนี้เมื่อวันก่อนนี้ก็สัมภาษณ์น้องไปคนหนึ่งก็ตอบเหมือนกันเลยถ่ายแบบร่วมกัน วิว นะ มันได้ มันเหมือนว่าทำงานอะเอาแบบกิจกรรมรีแลกซ์รีแลกซ์ อยากจะทำอะไรร่วมกันคะ อยากจะทำอะไรร่วมกันที่ว่ายน้ำที่สระ ว่ายน้ำที่สระโอ้ที่นี่มีสระว่ายน้ำที่สวยมากเลยคุณผู้ชม สวยมากๆ เดี๋ยวจะพาไปดูสวยจริงๆนะมีแพลนไหมว่าจะแต่งงานอายุเท่าไหร่ โอ้โหยังแบบว่าหาที่ใช่เลยยังไม่ได้เลยค่ะพี่ ถามเลยได้ปะอายุเท่าไหร่กล้าตอบเปล่า 27 ค่ะ 20 จริงหรือเปล่า ใช่ อย่ามาโกหกอย่ามาโกหกคุณผู้ชมคะเป็นคนแรกที่บอกอายุ 27 น่าเด็กมากอ่ะตัวเองยังไงคะถึงดูเด็กขนาดนี้ ตัวเล็กมั้งคะ ตัวเล็กใช่ไหมคะ ปกติไม่ค่อย แล้วแบบว่าออกกำลังกายหรือว่ากินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ ไม่เลย อยากกินอะไรกิน อยากกินอะไรกินอยากทำอะไรท ใช่ ำโอ้เป็นผู้หญิงที่โชคดีมากเลย สวยแล้วก็ดูเด็กกว่าวัยด้วยนะคะเอาละค่ะนะคะตอนนี้ก็ถามคำถามมาพอสมควรแล้วแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะเพราะว่าเซต3เซต4อันนี้ก็จะมีคำถามสุดตัวมาถามอีกเหมือนเดิมนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้น้องแนนเนี่ยไปพักผ่อนก่อนนะรู้สึกว่าจะต้องไปเติมหน้าใช่ไหมใช่ไหมคะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะให้น้องแนนไปพักผ่อนก่อนส่วนเอมมี่นะคะก็จะไปพักเหมือนกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเซตหน้าค่ะบ๊ายบาย คุณผู้ชมค่ะนางฟ้าสุดสวยของเอมี่น่ารักใช่ไหมล่ะโอ้โหสองพิธีกรสาวสวยในสตูดิโออย่าอิจฉาแล้วค่ะนะคะที่ได้มาสถานที่สวยๆแบบนี้แล้วก็ได้เจอนางฟ้าสาวสวยแบบนี้นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมนะคะถ้าใครบอกว่าชอบน้องแนนมากอยากมีน้องแนนนะคะอยู่ที่บ้านอยู่เป็นเพื่อนนี่เลยนะคะกับ Allure Magazine Volume 16นะคะใกล้จะวางแผงแล้วนะคะแล้วก็เป็นผลงานชิ้นล่าสุดของน้องแนนด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมอุดหนุนนะคะซื้อไปนอนกอดที่บ้านอะไรแบบนี้นะคะค่ะแล้วตอนนี้นะคะเวลาของเอมี่ก็หมดลงแล้วคุณผู้ชมค่ะแต่ครั้งต่อไปนะคะเอมี่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับสาวคนไหนนั้นและสถานที่จะเป็นที่ไหนนั้นยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันได้นะคะและก่อนจากกันไปค่ะก็ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะสวนเมืองพรเขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมาสำหรับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย